บนโซเชียลแชร์ว่ากุมารแพทย์แนะนำแค่ใช้ผ้าชุบน้ำมาพันขาเด็กที่มีไข้แค่ 20 นาทีช่วยให้เหงื่อออกลดอาการไข้ได้ชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับกุมารแพทย์ทารกแรกเกิดครับลดไข้เด็กโดยใช้ผ้าชุบน้ำพันขานี่จริงไหมครับไม่จริงค่ะตรงนี้ตรงกันข้ามแทนที่จะได้ระบายความร้อนก็กลายเป็นถูกกักเก็บเขาบอกช่วยลดอุณหภูมิและเลือดไหลเวียนดีขึ้นไม่ได้ช่วยอะไรตรงนั้นเลยไม่เกี่ยวกับการลดไข้แล้วก็ไม่เกี่ยวกับระบบการไหลเวียนของเลือดแต่ก็เคยเห็นที่เขาใช้ผ้าชุบน้ำวางตามที่ต่างๆนะครับการที่เราใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำอุณหภูมิปกติวางไว้ตำแหน่งต่างๆที่มีเส้นเลือดใหญ่ไหลผ่านเช่นที่หน้าผากใต้รักแร้นะคะหรือว่าหลังหัวเข่าสามารถทำได้ช่วยเพิ่มโอกาสที่อุณหภูมิร่างกายลดลงได้นิดนึงคือตรงตำแหน่งน่องตามที่เขาบรรยายมันก็ไม่ได้มีเส้นเลือดใหญ่ไหลผ่านที่ผ่านหลายๆชั้นไม่ได้ระบายเอาความร้อนออกจากผิวหนังเพราะฉะนั้นครบ20 นาทีไม่มีทางค่ะที่ว่าจะทำให้ไข้ลงได้อย่างไรก็ตามการลดไข้ให้เด็กก็มีความสำคัญไข้เนี่ยเกิดจากการที่ร่างกายมีอุณหภูมิสูงกว่าปกติค่าปกติก็อยู่ที่ประมาณ 36.5 ถึง 37.5 องศาเซลเซียสถ้าเกินตรงนี้ก็คือเรียกว่ามีไข้สิ่งที่เรากังวลในเด็กเล็กอายุประมาณ6 เดือนถึง 6 ปี1 ใน 100เนี่ยเวลาที่ไข้สูงมากๆเกิน 39 องศาเซลเซียสบางคนก็จะมีภาวะชักเกร็งได้งั้นเราก็จะต้องให้ยาลดไข้ให้เขาสบายเนื้อสบายตัวเพิ่มขึ้นวิธีอื่นที่จะช่วยลดไข้มีประสิทธิภาพก็คือการเช็ดตัวน้ำอุณหภูมิปกติไม่ใช่น้ำอุ่นหรือว่าน้ำเย็นถ้าไข้สูงมากสามารถเอาลูกเนี่ยไปแช่ในอ่างน้ำที่อุณหภูมิปกติแล้วเช็ดตัวให้แห้งเวลาที่น้ำระเหยออกจากผิวหนังเนี่ยก็จะดึงความร้อนออกจากร่างกายคือการที่ลูกมีไข้เนี่ยบ่งชี้ว่ามีความผิดปกติบางอย่างเพราะฉะนั้นไม่ใช่โฟกัสทำยังไงให้ไข้ลงเพียงอย่างเดียวควรจะต้องพาไปพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของการมีไข้แล้วก็ไปแก้ไขที่ต้นเหตุแล้วที่เขาบอกว่าถ้ามีไข้ต้องทำให้เหงื่อออกจะได้หายเร็วๆแล้วครับไม่ใช่ค่ะโรคบางโรคพอช่วงไข้ลงเนี่ยเด็กบางคนจะมีเหงื่อออกเยอะมากก็เลยเข้าใจผิดค่ะว่าการทำให้ลูกเหงื่อออกจะทำให้ลูกหายจากอาการเจ็บป่วยเร็วขึ้นอันนี้ไม่ถูกต้องแล้วตรงกันข้ามเขากำลังมีไข้สูงอยู่แล้วเราไปห่มผ้าไปทำให้เขาเหงื่อออกเพิ่มขึ้นก็จะยิ่งทำให้อุณหภูมิมันยิ่งสูงขึ้นไปเพราะฉะนั้นมีไข้ก็ต้องลดไข้ไม่ใช่มีไข้แล้วไปทำให้เหงื่อออกสิ่งที่พอจะช่วยได้คือดูแลการระบายความร้อนทำอุณหภูมิของห้องเนี่ยให้เหมาะสมใส่เสื้อผ้าแบบปกติแล้วไม่หนาวเกินไปไม่ร้อนเกินไปถ้าเราไปเปิดอุณหภูมิที่หนาวเย็นก็อาจจะต้องไปห่มผ้าให้ลูกซึ่งจะทำให้ความร้อนจากร่างกายเนี่ยมันระบายออกมาไม่ได้มันจะระอุอยู่ใต้ผ้าห่มเด็กไข้สูงแค่ไหนถึงต้องพาไปหาหมอครับจริงๆความสูงของไข้เนี่ยไม่ได้เป็นตัวบอกความรุนแรงของโรคเช่นโรคมือเท้าปากก็อาจจะไข้ไม่สูงแต่ว่าเชื้อไวรัสเนี่ยไปจู่โจมที่อวัยวะสำคัญก็จะทำให้เกิดอันตรายที่รุนแรงได้ดังนั้นการสังเกตอาการจึงสำคัญถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกมีไข้แล้วมีอาการซึมทานได้น้อยงอแงผิดปกติอันนี้ก็จะต้องไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยว่ามีการติดเชื้ออะไรที่รุนแรงหรือเปล่าแต่สรุปแล้วที่แชร์ให้ใช้ผ้าพันขาลดไข้เด็กนี่เป็นยังไงครับเรื่องนี้ไม่จริงและไม่ควรแชร์ต่อค่ะการเชื่อคำแนะนำง่ายๆโดยไม่ตรวจสอบอาจส่งผลร้ายเกินคาดคิดได้นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์ข้อมูลอะไรให้คำนึงถึงผลกระทบที่จะมีต่อผู้รับด้วยนะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์